มันมีเพลงญี่ปุ่นอยู่เพลงหนึ่งนะครับที่ออกมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วละเป็นการร่วมมือกันของ2ศิลปินในตำนานนะครับเพลงนี้ไม่มีการตัดออกมาเป็นซิงเกิลขายกระแสก็เรียกว่าไม่ได้โด่งดังอะไรมากยิ่งในไทยเนี่ยถ้าไม่ใช่แฟนของ2วงนี้น่าจะแทบไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลยด้วยซ้ำนะครับแต่เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับเขาได้มีการปล่อย MV ของเพลงนี้ออกมาในรูปแบบของเกม8บิตและ16บิตครับซึ่งมันก็อาจจะไม่แปลกอะไรนะมันก็เคยมีคนทำมาก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่า MV ตัวนี้นะมันกลับใส่รายละเอียดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของทั้ง2วงดนตรีในตำนานนี้เอาไว้อย่างละเอียดยิบเรียกว่าเราสามารถดูประวัติศาสตร์ของทั้ง2วงได้จากการดู MV ตัวนี้เลยทีเดียวนะครับและแม้มันจะไม่ได้เป็นกระแสอะไรใดๆแต่ว่าพอดูแล้วก็อดที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดไม่ได้จริงๆครับน่าจะกลายเป็นหนึ่งในเพลงไม่ดังที่จะติดอยู่ในความทรงจำของผมไปอีกนานอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับกับ Once Upon a Time in Love ประวัติศาสตร์ของตำนานผ่านเกม8บิตสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้สบายๆนะครับน่าจะเป็นคลิปสั้นๆหลังจากทำคลิปยาวกันมาเยอะแล้วนะครับคือเมื่อไม่กี่วันก่อนครับมี MV เพลงญี่ปุ่นเพลงหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาเอาจริงกระแสมันก็ไม่ได้เป็นกระแสอะไรในบ้านเราหรอกนะเพลงก็ไม่ได้เป็นเพลงใหม่อะไรวางขายมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วละแล้วก็ยอดวิวณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็ยังหลักหมื่นนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนคลิปออนเนี่ยจะทะลุแสนหรือยังแต่ว่ามันก็เป็น MV ที่น่าสนใจทั้งตัวศิลปินเจ้าของเพลงศิลปินที่มาคอลแลบแล้วก็ตัว MV ก็ทำออกมาได้แก่สมวัยคือมันออกมาเป็นเกมแบบ8บิตเลยครับซึ่งถ้าเกิดใครเป็นคอเกมเนี่ยต่อให้ไม่ต้องรู้จักศิลปินเลยดูแล้วก็น่าจะพออมยิ้มกันได้เพราะว่าแซลมาจากหลายเกมมากไม่ว่าจะเป็น Rockman Contra หรือว่าอื่นๆนะครับแล้วถ้าเกิดใครเป็นแฟนของทั้ง2วงนี้ก็คงจะรู้ว่าเรื่องราวในเกมใน MV เนี่ยเป็นการบันทึกเรื่องราวการเดินทางของวงในตำนานทั้ง2วงนี้ตลอดเส้นทางของพวกเขาเลยซึ่ง2ศิลปินที่ทำเพลงนี้ก็เรียกว่าเป็นศิลปินระดับตำนานทั้งคู่นะครับตำนานในชนิดที่ว่าถ้าเอาอายุอานามการเดบิวต์ของวงมารวมกันเนี่ยเกือบ100 ปีแล้วถ้าเกิดเอาอายุของสมาชิกทั้งหมด7คนมารวมกันไม่อยากจะนับเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือวงในตำนานอย่าง Tube แล้วก็ The Alfie นั่นเองครับใน MV ที่มีชื่อว่า Once Upon a Time in Love ทั้ง2วงในตำนานนี้มาร่วมงานกันได้ยังไงและ MV ตัวนี้มันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามาเม้ามอยกันนะครับก่อนอื่นถ้าเกิดพูดถึงวง Tube กับวง The Alfie เนี่ยใครที่อายุ30บวกมาเยอะหน่อยแล้วก็ชอบเพลงญี่ปุ่นน่าจะพอคุ้นชื่อทั้ง2วงนี้เป็นอย่างดีแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะเกาหัวกันแกลกๆแล้วมันวงอะไรมันชื่อประหลาดซึ่งถ้าเกิดใครมาดู MV เนี่ยอาจจะรู้สึกงงๆนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจประวัติแล้วก็สไตล์ของเจ้าของเพลงอย่าง Tube ดังนั้นจะขอทำความเข้าใจกับประวัติของ Tube กันเล็กน้อยก่อนนะครับ Tube เนี่ยเป็นวงดนตรีที่เราเห็นชื่อกันมาตั้งแต่ยุค80ครับหลายคนอาจจะไม่แน่ใจว่าชื่อวงออกเสียงว่าอะไรนะทูเบ้หรือว่าอะไรครับซึ่งที่ตลกหน่อยก็คือในญี่ปุ่นเนี่ยวงเนี่ยสะกดคำว่า TUBE ใช่ไหมครับแต่ว่าในญี่ปุ่นอ่านว่าชูบุเดี๋ยวนะเองสะกดทูเบ้แล้วมันจะมาเป็นชูบุได้ยังไงนะครับคือความซับซ้อนของวงเนี้ยเขาเขียนว่าทูบให้เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับทูบหรือว่าทิวเหมือน YouTube อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเวลาออกเสียงทูบแบบญี่ปุ่นเขาจะออกเสียงว่าชูบุสรุปว่าวงก็เลยต้องออกเสียงว่าชูบุเป็นการออกเสียงภาษาอังกฤษในแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าขอเรียกว่าทูบไปเลยก็แล้วกันเนาะทูบถือว่าเป็นวงดนตรีที่มีภาพลักษณ์ชัดเจนครับก็คือหน้าร้อนนั่นเองเป็นเพลงที่แบบจิบเบียร์ฟังเพลงริมทะเลหรือว่าฟังตอนขับรถไปทะเลนี่คือโคตรเหมาะเลยนะครับซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยมีวงดนตรีที่มีภาพลักษณ์เป็นวงดนตรีฤดูร้อนแบบนี้เพียงแค่3วงก็คือซาซันออสตาโอเมก้าไทร์แล้วก็ทูบนะครับซึ่งที่ชัดเจนที่สุดจนถึงปัจจุบันก็คือทูบนี่แหละที่สำคัญก็คือชื่อของวงทูบนั้นก็มาจากรากศัพท์ในวงการเล่นเซิร์ฟอย่างทูบไรดิ้งหรือว่าการโต้คลื่นแบบในอุโมงค์เกลียวคลื่นอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก่อนจะเดบิวต์นั้นวงเขาชื่อ Pipeline มาก่อนแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น The Tube ตอนที่เดบิวต์ตามคำสั่งของสปอนเซอร์นะแต่ว่าไปมาสปอนเซอร์ก็แพ้หมอดูครับหมอดูทักว่าเฮ้ย The Tube เนี่ยแม่งไม่ดีถ้าจะให้ดีหรือต้องเปลี่ยนเป็น Tube เฉยๆซึ่งจริงมันก็เป็นสิ่งที่วงต้องการตั้งแต่แรกแล้วก็เลยเนียนครับยึดเอาคำพูดของหมอดูมาสนับสนุนจนกลายเป็น Tube เฉยๆมาจนถึงปัจจุบันพวกเขาเริ่มเดบิวต์ตั้งแต่ปี 1985 นะครับกับค่าย Being ซึ่งมีศิลปินดังมากมายซาโดะก็ใช่วานส์ก็ใช่บีสึก็ใช่ค่ายนี้เขาชอบตั้งชื่อแบบนี้เนาะแต่ที่สำคัญก็คือวงนี้เป็นวงในตำนานที่มีอายุวงกว่า40ปีโดยที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสมาชิกหลัก4คนของวงเลยแถมยังไม่เคยเปลี่ยนค่ายย้ายค่ายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับตำนานตัวจริงคือไม่เปลี่ยนค่ายแต่ว่าค่ายเปลี่ยนตัวเองค
คือเรียกว่าวงอยู่ที่เดิมแต่ว่าค่ายคือเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆเลยมีชื่ออยู่ในหลายบริษัทนะครับซึ่งปัจจุบันก็มาอยู่ในเครือโซนี่นั่นเองด้วยความที่เป็นวงหน้าร้อนครับภาพลักษณ์ของทูบก็จะเป็นวงที่ดูเฮฮาสนุกสนานแตกต่างจากวงอื่นๆของค่ายในยุคแรกที่มันจะค่อนข้างเก็บตัวนึกภาพของซาโดะก็ได้นะครับและด้วยความที่เป็นเจ้าพ่อที่ต้องมีเพลงออกมาทุกหน้าร้อนนั้นก็เลยทำให้วงนั้นยังคงยืนระยะมาได้จนถึงปัจจุบันโดยนอกจากจะเป็นวงที่คลาสสิกในญี่ปุ่นแล้วทูบก็ยังเป็นวงที่มีชื่อเสียงมากที่ฮาวายนะครับจนถึงขั้นที่ฮาวายนั้นมีการตั้งเอาวันเดบิวต์ของวงทูบเนี่ยถือว่าเป็นวันทูบเดย์ของฮาวายกันเลยทีเดียวแถมวงก็ยังเป็นวงเอเชียวงแรกที่ได้ขึ้นเล่นที่อโลฮาสเตเดียมเวทีใหญ่ของฮาวายแล้วก็ทำกิจกรรมต่อเนื่องที่ฮาวายมาแทบทุกปีครับด้วยความเป็นวงหน้าร้อนหากินเฉพาะช่วงหน้าร้อนเฮ้ยแล้วฤดูกาลอื่นเขาทำอะไรกันคำตอบก็คือออกเดี่ยวครับออกงานโซโล่อะไรต่างๆแต่ว่าหลังๆก็จะมีซิงเกิลในฤดูอื่นออกมาบ้างนะแถมมีคอนเสิร์ตฤดูหนาวที่มีชื่อคอนเสิร์ตแบบกวนๆว่าเฮ้ยโทษทีที่เป็นหน้าหนาวนะฟูยูเดะโกเมนเนะนั่นเองออกมาด้วยนะครับซึ่งอีเพลงที่เราพูดถึงกันในคลิปนี้อย่าง Once Upon a Time in Love นั้นก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มคอลแลบฉลองครบรอบ40 ปีของทูบหรือว่าทูบคาเครุซึ่งวางขายในช่วงหน้าร้อนปีที่แล้วครับในช่วงกลางปี 2025 แล้วมันก็เคยขึ้นสู่อันดับ 9 บน Oricon Chart รายสัปดาห์มาแล้วนะครับโดยในอัลบั้มนี้เป็นการคอลแลบกับศิลปินดังของญี่ปุ่นทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นดาปั๊มฟรุตซิปเปอร์หรืออัลฟรีโอดาเทซิโร่แก๊กแล้วก็อื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ข้ามมาปี 2026 วงก็ได้ปล่อย MV เพลง Once Upon a Time in Love ซึ่งคอลแลบกับวงในตำนานอย่างที่อัลฟรีออกมาครับทูบเนี่ยเป็นวงที่เดบิวต์กลางยุค 80 คิดว่าแก่กันแล้วใช่ไหมครับแต่ดิอัลฟรีนั้นแก่ยิ่งกว่านั้นครับโดยวงนั้นเริ่มเดบิวต์ในนามอัลฟรีมาตั้งแต่กลางยุค 70 แล้วก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันอายุอานามสมาชิกเรียกว่าเลย 70 กันไปหมดแล้วเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจจริงๆแล้วเราว่ากันว่าทูบไม่เคยเปลี่ยนสมาชิกอัลฟรีก็ไม่มีการเปลี่ยนสมาชิกยาวนานมาตั้งแต่ปี 1975 เช่นกันนะครับโอ้โหประวัติวงนี้ถ้าให้เล่านี่ยาวมากเลยเอาไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาเล่าถึงวงนี้กันเต็มๆทีหลังเลยครับซึ่งทั้งสองวงเนี่ยจะถือว่าเป็นวงรุ่นใหญ่ในวงการครับแต่ว่าก็จะเป็นวงที่เป็นกันเองไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับสามารถพูดตลกเล่นตลกกับศิลปินรุ่นหลานได้อยู่เสมอเราจะเคยเห็นทาคามิโผล่มาเป็นมือกีตาร์จะเป็นให้กับ Golden Bomber แบบฮาๆมาแล้วนะครับเพลง Once Upon a Time in Love นั้นเป็นแทร็กที่ 5 ของอัลบั้มเขียนเนื้อโดยคุณโนบุเตรุมาเอดะนักร้องนำของวงทูบนะครับแล้วก็ทำนองแล้วก็เรียบเรียงโดยโทชิฮิโกะทาคามิซาวะหรือว่าทาคามิมือกีตาร์ผู้มีกีตาร์แจ่มจรัสที่สุดในญี่ปุ่นของวงดีอัลฟี่นั่นเองเรียกว่าเป็นการร่วมมือกันจริงๆไม่ใช่แค่แบบทำในนามแล้วเอาชื่อมาแปะเฉยๆอะไรเงี้ยทำเพลงด้วยกันจริงๆนะครับโดยเพลงนี้แม้จะเป็นเพลงของเจ้าพ่อฤดูร้อนแต่ว่าเซอร์ไพรส์เลยครับเปิดฉากมาเป็นฤดูหนาวแต่ว่าเนื้อเพลงนั้นมันพูดถึงการเปรียบเทียบความรักกับฤดูกาลที่มันหนาวเหน็บทับถมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะแต่ว่าด้วยเวทมนต์นั้นจะพาพวกเราข้ามเวลามาจนพบกันแบ่งปันความสุขอันเร่าร้อนที่พวยพุ่งออกมาจนหิมะหลอมละลายลงไปถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องร่วมร้องขับขานมันออกมาในตอนนี้ก่อนจะปิดท้ายด้วยเรื่องราวของหยาดเหงื่ออะไรต่างๆที่เป็นสไตล์ของทูบอย่างชัดเจนนะครับความร้อนแรงทำให้โลกน้ำแข็งหลอมละลายอะไรประมาณนั้นคือเนื้อเพลงเนี่ยเป็นทูบมากๆแต่ว่าทำนองเพลงเนี่ยดูจะเป็นดีอัลฟรีตัว MV เขาก็ทำภาพเป็นเกมแบบ8 บิต 16 บิตแบบยุคแฟมิคอมซุปเปอร์แฟมิคอมเปลี่ยนยุคสมัยให้มันใหม่ขึ้นเป็นแต่ละภาคอะไรประมาณนั้นโดยเป็นฝีมือการกำกับของคุณยามาชิตะมาโคโตะนะครับครีเอเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านดอทอาร์ตหรือว่าพิกเซลอาร์ตนั่นเองเรื่องราวใน MV เกี่ยวกับอะไรครับเขาเล่าถึงในปี 1900XX ครับโลกแห่งน้ำแข็งนั้นถูกจอมมารออซัมปกครองอยู่ทูบก็เลยต้องขอยืมพลังของดีอัลฟรีเพื่อออกต่อสู้ในสมรภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาและออกเดินทางไปเพื่อทวงคืนฤดูร้อนกลับมาถ้าเป็นตัวเอกในเกมอื่นอาจจะออกเดินทางไปตามหาสมบัติตามหาเจ้าหญิงแต่สำหรับทูบคือไปตามหาฤดูร้อนโคตรเท่เลยนะครับใน MV ก็มีการแซวเกมหลายเกมเลยครับไม่ว่าจะเป็น Rockman X มาไคมูระ Contra Donkey Kong Sonic Final Fantasy Dragon Quest แล้วก็อื่นๆอีกมากมายซึ่งถ้าเกิดใครทันเกมเหล่านี้จะหาขึ้นมาทันทีนะครับโดยตัวละครก็จะใช้พลังแห่งเสียงดนตรีในการต่อสู้กับเหล่าร้ายแล้วก็สุดท้ายทั้ง7คนก็สามารถกำจัดจอมมารออซัมได้สำเร็จด้วยพลังทางดนตรีของพวกเขาที่ฮาคือถ้าไม่ตายสุดท้ายของวงนั้นเขาใช้ไฮเปอร์ทาคามิครับหรือว่าทาคามินี่แหละกีตาร์เป็นดาบครับเอาไปฟันบอสจนตายแม้จะเป็นเพลงของทูบแต่ว่าทาคามิก็ยังคงแจ่มจรัสที่สุดในเรื่องนี้นะครับซึ่งแม้มันอาจจะดูเหมือนเป็น MV ขำๆนะแต่ว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีสเตอร์เอ็กอะไรต่างๆเนี่ยเขาใส่ไว้ใน MV เนี่ยเยอะมากๆนะครับในช่วงแรกเนี่ยทั้งหมดแต่งตัวเหมือนกับตอนเดบิวต์ก่อนที่จะค่อยๆข้ามเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนลุคอะไรมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันรายละเอียดต่างๆก็เก็บมาจากคอนเสิร์ตของทูบตั้งแต่ปี 1988 ทั้งชุดการเปิดการแสดงรวมถึงปกซิงเกิลต่างๆ
เราจะเห็นทาคามิของ The All Free เปลี่ยนทรงผมไปเรื่อยๆหรือว่าซาคาซากิที่ต้องมีกีตาร์โปร่งติดตัวไปได้ตลอดเวลาแม้เวลาจะวิ่งหนีสัตว์ประหลาดก็ตามนะครับคือเขาเก็บรายละเอียดเล็กน้อยส่วนเล็กส่วนน้อยในประวัติศาสตร์ของทั้งสองวงเอาไว้อย่างดีมากๆรายละเอียดเพิ่มเติมตรงจุดนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยลองกดเข้าไปดูในคอมเมนต์ของเพลงนี้ได้นะครับเพราะว่าแฟนๆญี่ปุ่นในตอนนี้เขาพยายามขุดกันออกมาใหญ่เลยน่าทึ่งมากๆนะครับยังขุดกันไม่หมดเลยในตอนนี้เรียกว่ามันเป็น MV ที่เต็มไปด้วยข้อมูลอัดแน่นเต็มไปหมดแต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาโทนแอนด์มูดความตลกขบขันแล้วก็ยังมีความเป็นทูบแล้วก็The All Freeได้เป็นอย่างดีทำให้แฟนๆสามารถดูแล้วดูอีกเพื่อเก็บรายละเอียดแต่ละช่วงออกมาเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับแม้เพลงนี้มันอาจจะไม่ใช่ MV ที่ดังหรือว่าเป็นกระแสอะไรศิลปินก็อาจจะเป็นศิลปินที่มีอายุแล้วแต่ผมว่านี่มันจะเป็นหนึ่งใน MV ที่น่าสนใจมากที่สุดที่ได้ดูมาในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้ลองไปหาดูกันได้และแน่นอนว่าสุดท้ายฤดูร้อนก็กลับคืนสู่โลกใบนี้ได้สำเร็จครับเพราะนี่คือจิตวิญญาณของพวกเราสู้ต่อไปทูบขอบคุณนะ The All Free นี่น่าจะเป็นเพลงไม่ดังเพลงหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของผมไปอีกนานเลยสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้ Once Upon a Time in Love ของเขานั้นได้กล่าวเอาไว้ว่ามาเถิดมาแบ่งปันความสุขด้วยความเร่าร้อนที่พวยพุ่งออกมามองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกสักครั้งทั้งเมื่อวานและวันนี้ที่เคยคลาดกันไปจงให้อภัยทุกอย่างและโอบกอดมันเอาไว้เถิดสำหรับวันนี้จากกันไปเลยกันครับบายบายSummer snow あの日の涙が光に変わる時 Youngですか Summer snow 季節を超え